ต้อนรับกับเข้าสู่ช่อง Street Pattern อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับลงรถส่วนตัวครับแล้วก็อู่อีกแล้วครับถ้าพูดถึง Mitsubishi Evolution ใช่ไหมก็จะมี Countertech ที่เป็นอู่หัวของประเทศไทยนั่นเองครับวันนี้เราจะพามาบุกลงรถส่วนตัวครับเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันเคยได้ยินแต่ชื่อเนาะเคยเห็นพี่โบ๊ทพี่โก้อะไรเขาก็จะพูดถึงพี่โบ๊ท Countertech เนี่ยบ่อยมากแล้วก็เราเคยได้เจอกันวันนี้ก็เลยคุยกันว่าขอมาบุกลงรถสักหน่อยครับได้ข่าวว่ามี Evo ตั้งแต่1 ถึง 10ครับพี่โบ๊ทแกเก็บสะสมมาเยอะมากวันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วมาทำความรู้จักกับแกกันครับโอเคครับพี่โบ๊ทสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขอบคุณมากที่ให้พามาบุกลงรถส่วนตัว ครับยินดีครับทำไมถึงมาเริ่มทำ Evo แล้วเปิดอู่ Countertech ครับโอ้โหเมื่อก่อนผมไม่ได้มีความรู้เรื่องรถเลยพอดีรุ่นพี่ผมเนี่ยแถวบ้านเขาก็เริ่มมีรถแต่งกันอะไรประมาณนี้ครับเลยบอกถ้าจะซื้อรถซื้อ Evo ดิอันนี้คือเริ่มแรกเลยนะตอนนั้นคือยังไม่ได้ศึกษาเลยด้วยว่า Evo คืออะไรใช่เพราะทุกคนก็เหมือนเป็นหมู่บ้านไปรวมกันไปชูดบาสถึงเวลาพอเขาบอก Evo Evo มันคือรถอะไรวะอะไรเงี้ยสมัยนั้นมันจะเป็นพวกหนังสือขายรถนะจากที่เขาให้ดูรูปมันก็ไม่เหมือน Evo เลย มันเป็น e-car ในสมัยนู้นในยุคนู้นใช่ไหมครับใช่ครับเป็น e-car อะไรประมาณนี้เราก็เลยหาข้อมูลมันต้องแต่งเว้ยโดยตอนนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่า Evo มันจะมี Evo แท้ๆเลยกับต้องเอา e-car มาใส่พาร์ทเราก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเหมือนบอกว่าเพื่อนชวนมาเล่นแล้วก็เล่นจากที่เป็นแลนเซอร์มาก่อนนี่แหละใช่ครับแล้วก็ค่อยลึกขึ้นมาเรื่อยๆใช่พอเราเริ่มศึกษาเราเลยรู้ไงรถจริงๆแล้วมันมีรถแท้ด้วยนะที่มันออกมาเป็นอย่างนี้เลยประมาณนั้นแล้วพอพี่โบ๊ทเริ่มลึกเนี่ยที่เป็น Evo รุ่นแรกเลยที่พี่โบ๊ทเล่นเนี่ยคือรุ่นไหน Evo 3ครับ3กันเลยใช่ไหมครับเฉินหลงใช่ตอนนั้นอายุประมาณ17ผมเรียนอยู่ BBC ผมจำได้เลยแถวบ้านเริ่มมีรถแล้วผมก็ไปบอกที่บ้านว่าแบบผมอยากได้รถยังขับรถไม่เป็นเขาก็บอกว่ามึงไปขับรถให้ได้ก่อนอะไรประมาณนี้ผมก็ไปเรียนขับรถประมาณแป๊บเดียวเองประมาณ1 อาทิตย์ให้เขาพาไปสอบใบขับขี่ด้วย ใช่ตอนนั้นผมจำได้แม่นเลยนะให้เงินมา200,000ผมก็กำเงินไปกับน้องชายนี่แหละไปซื้อรถมาก็เป็น Evo 3คันแรกซิ่งไปก่อนแต่งไปก่อนใช่ครับแล้วสุดท้ายมาทำอู่ได้ยังไงคือด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนจุกจิกแบบเหมือนเวลาเราไปอู่แล้วเราเห็นช่างแกะรถเราครับแบบเฮ้ยแบบมันเหมือนมันแกะแรงวะวะอะไรเงี้ยแล้วน็อตเราจำได้ว่ามันตัวนี้มันต้องเลขอะไร แต่ตอนผมเห็นเขาใส่มันไม่ตรงที่เดิมเดี๋ยวก่อนนะ นี่พี่โบ๊ทลึกขนาดจำเบอร์น็อตของรถได้เลยใช่คือเหมือนเวลาทำอะไรผมชอบไปยืนดูทำไมมันไม่ใส่กลับครบวะน็อตมันเหลืออะไรเงี้ยประมาณนั้นพอใครทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะขอยืมเครื่องมือเขาด้วยแบบว่าพี่เดี๋ยวขอยืมเบอร์นี้หน่อยอะไรเงี้ยเพื่อจะไปขันตัวนี้กลับอะไรประมาณนั้นแล้วก็เลยมาเปิดเองเลยไหมหรือว่ายังไงก็ยังครับก็มาเริ่มแบบว่ามีอู่ที่รู้จักแล้วเราก็แบบไปคุกคีกับเขาแล้วก็เราก็เริ่มรับลูกค้าแบบว่าที่เขาอยากให้เราทำแต่เรายังทำไม่เป็นนะครับหมดรับแล้วก็ไปฝากเขาทำใช่อันนี้เริ่มต้นจะเป็นอย่างนั้นคือเมื่อก่อนผมทำอู่กับเพื่อนผมแต่ว่าก็ด้วยสมัยวัยรุ่นนะดูแล้วมันไม่ค่อยเวิร์กตอนนั้นผมก็เลยย้ายไปทำงานไปขายอะไหล่นี่แหละที่ประเทศมาเลเซียครับใช่ประมาณ6 ปีแต่ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเพราะว่าในระหว่างที่ผมไปทำงานเนี่ยผมก็เอาอะไหล่มาขายคนที่เมืองไทยใช่ป่ะจนไปเจอลูกค้าคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงพิมพ์เขาก็ไม่ได้รู้จักอู่ Evo อะไรเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะซื้อรถให้คุณเลยนะคันนึงตอนนั้นคือดีใจมากเลยจะซื้อรถตัดผมแล้วเขาบอกว่าแต่ว่าซื้อรถตัดที่ผมขอให้ผมทำด้วยได้ไหมเพราะไม่งั้นใครจะรับประกันของเนี่ยอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนครับที่พี่โบ๊ทบอกว่าทำอะไหล่ที่มาเลเซียครับก็คืออะไหล่มิตซูบิชิใช่ครับ Evo เดียวครับแล้วไม่ไปญี่ปุ่นพี่โบ๊ทคือสมัยนั้นไปญี่ปุ่นมันเป็นเรื่องยากมากยากแบบเงินมันประมาณค่าเงินมัน40เลยนะ40อะไรก็แพงไปหมดต้องนั่งเครื่องบินด้วยมันวุ่นวายใช่แล้วก็ประจวบกับว่าพอดีญาติแฟนเขาทำงานอยู่ตรงด่านแถวมาเลเซียประมาณนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้ายังไม่ได้ทำอะไรลองไปขายอะไหล่ไหมก็คือพูดง่ายทุนน้อยกว่าเดินทางง่ายกว่าใช่ครับแล้วก็มาเลเซียจริงๆเขาก็เป็นประเทศที่เล่นมิตซูค่อนข้างเยอะใช่ครับจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่คลุกคลีกับ Evo แต่ไม่เคยมีเพราะว่าเมื่อก่อนตอนทำเชียงโกผมก็ตัดEvo นี่แหละตัดแทบจะเกือบทุกรุ่นเหมือนกันตั้งแต่3ยัน6 7เอายัน9เลยช่วงนั้นก็ตัดเหมือนกันตัดเองนะครับแล้วก็พี่ก็เลยพอทำอะไหล่เสร็จปุ๊บเลยมาเปิดอู่จากที่ว่าก็คือทำรถให้ลูกค้าก่อนใช่ครับก็คือพอมันเริ่มคันแรกเนี่ยมันก็มาตามสเต็ปเลยนะพอคันที่1
มันก็มีคันที่2ในระหว่างเราทำอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะต้องบอกก่อนว่าอู่มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเหมือนที่ผมบอกอ่ะคือผมไปฝากเขาทำจนสักพักแบบมันก็เหมือนฟอร์มทีมได้ประมาณนั้น เดี๋ยวก่อนนะแล้วพี่ไม่คิดจะแบบปันใจไปรุ่นอื่นเลยเหรออยู่อีโวยาวแน่วแน่มาเลยคือมีอยู่ช่วงหนึ่งผมอยากได้200คือเพื่อนทุกคนอ่ะก็ขับ200หมดแบบเฮ้ยมันในยุคนั้นนะในยุคนั้นนะแม่ง2 ประตูอะไรเงี้ยรุ่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยกูว่ามึงขายอีโวซื้อ200ดีกว่าแต่ต้องบอกงี้เลยนะอันนี้เป็นความลับเลยไม่มีใครรู้ คือผมเป็นคนขับรถไม่แข็งเอาเหรอใช่ที่อยู่กับอู่รถซิ่งเนี่ยนะใช่คือผมเนี่ยเป็นคนขับรถไม่แข็งเลยรุ่นพี่ดีกว่าเวลาเหมือนเราไป71อ่ะแม่งชอบด่าบอกไอ้เชี่ยมึงได้เครื่องเร็วไป2 ปีเปล่าวะขับรถไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยใช่รุ่นพี่ผมก็จะขึ้นไปขับแทนถ้ายุค71นี่200นี่น่าจะเป็นเขาเรียกไงนะท็อปลิสต์ของความอยากได้ของวัยรุ่นเลยผมด้วยหนึ่งในนั้นพอเสร็จผมไปนั่งเพื่อนผมขับผมกลัวมากเลยนะแบบขยี้มันออกโค้งมันก็กดเฮ้ยแม่งล้นไปแล้ววะบอกไม่เป็นไรมันต้องขับแบบนี้ท้ายมันก็จะถลายผมก็เลยเลิกไอเดียนี้ไปเลยว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าวะเพราะว่าขนาด EVO แบบเวลาแต่งอะไรที่บ้านก็จะเริ่มเดือดร้อนแล้วเพราะมันแต่งสมัยนั้นต้องขึ้นเทคโนโลยีมันอาจจะไม่เหมือนสมัยนี้นะมันแต่งไม่จบไม่สิ้นอ่ะคือถ้าในยุคนั้นเท่ากับว่าพี่โบ๊ทก็คือเหมือนแบบว่าทำรถแลนเซอร์ให้เป็น EVO ประมาณนั้นแล้วก็เน้นแต่งสวยงามมากกว่าจะไม่ค่อยได้เน้นเรื่องperformance ใช่ครับอันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยาวมาถึงทุกวันนี้ใช่ครับที่อู่ผมเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เลยที่จะให้เราทำเนี่ยเขาจะรู้ว่าผมเน้นเรื่องแบบไม่ใช่งานคัสตอมเป็นงานชุดคิดเป็นแบบ JDM สไตล์อะไรเงี้ยใช่แบบว่าหนึ่งเลยรถก็ต้องใช้งานได้ด้วยแรงม้าก็ต้องไม่ได้น้อยไปก็คือพอสมควรแล้วทำไมสุดท้ายแล้วอีโวเต็มบ้านขนาดนี้นี่คือครบป่ะ1 ถึง 10เลยใช่ไหมครับใช่ครบครับแล้วได้ข่าวว่า1 ถึง 10ไม่ว่ามีแซมแทรกมาด้วยใช่ไหม คือแบบ1 ถึง 10แล้วแต่ว่าไม่พอก็คือยังมีแทรกมาอีกคือสมัยก่อนอ่ะเหมือนเรามีรถ1 คันใช่ครับที่เราอยากจะแต่งเว้ยแต่งแต่ว่าของแต่งอ่ะมันใส่รุ่นนี้ไม่ได้มันก็ต้องมีอีกรุ่นหนึ่งในสมัยนั้นก่อนนะอันนี้คือเป็นความคิดเด็กๆว่าเรามีกำลังแค่นี้เราทำแค่นี้ก่อนแต่คิดในใจแล้วแหละว่าเดี๋ยวถ้าโตมาอย่างเงี้ยเรามีโอกาสเนี้ยเราจะเริ่มไล่ซื้อนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่มี EVO ครบทุกเจนแล้วก็ต้องมาสร้างโรงรถเพราะว่าที่จอดไม่พอใช่โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้ให้พี่โบ๊ทพาทัวร์ที่โรงรถก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอู่กันครับได้ครับ Parking lot talks about dreams and grind stories told about the roads we chase different paths but the same heart space midnight snacks from a roadside stand grease on fingers cold drink in hand laugh so hard at the time just flies didn't know the stars fill the sky ตรงนี้ส่วนใหญ่จะจอดรถของพี่โบ๊ทเองหรือมีรถลูกค้าด้วยครับส่วนใหญ่เป็นรถลูกค้าที่แบบว่าเตรียมจะไปที่อู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็คือจะน้อยน่าจะประมาณ 10% ส่วนใหญ่จะเป็นรถผมไฮไลท์หลักคือคันนี้ที่จะได้เห็นกันบ่อยๆคือ Boss Speed ใช่ครับเอาจริงๆคันนี้แม่งเหมือนเป็นรถแบบสร้างกำลังใจเลยนะตั้งแต่ตอนแรกเลยแบบว่าก่อนผมจะมีรถอ่ะผมซื้อหนังสือแล้วผมก็เจอไอ้คันนี้แหละในหนังสือHyperlift รถ Evo ครับมันก็จะเป็นแบบอีคาใส่พาร์ทใช่ป่ะเราก็ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่พอเราเริ่มศึกษาแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเป็น Evo อยู่แล้วพอมันเป็น Evo เนี่ยแล้วเขาก็เอา Evo เนี่ยมาแต่งอีกทีนึงไม่ใช่ว่าเป็น e car แล้วมาแต่งเป็น Evo นะประมาณนั้นใช่ครับก็คือที่ญี่ปุ่นอ่ะพอเป็น Evo เขาก็ต้อง modify กันเพิ่มใช่ถูกต้องแล้วเราก็ไปเห็นสำนักนี้สำนักแรกใช่ครับเราก็เลยฝังใจใช่ครับถูกต้อง Evo 1 2 3มันดูยังไงที่ความแตกต่างผมว่าน่าจะเป็นเจนที่ดูค่อนข้างยากที่สุดใช่ไหมครับใช่ครับคือ1กับ2เนี่ยอาจจะดูยากเลยเพราะว่าแทบเหมือนกันหมดเลยจุดที่มันต่างคือตรงไหนถ้าเป็น2ก็คือหางหลังมันก็จะเขียน Evo 2อยู่ตรงนี้ใช่ครับแต่ถ้า Evo 2มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆตูดเป็ดตรงนี้ขึ้นมานิดนึงถ้า Evo 1ก็จะไม่มีชิ้นนี้ว่างั้น Evo 1ของพี่คันไหนนะ Evo 1ของผมเหรอเอาอยู่ในบ้านครับคันสีเขียวมีอยู่ในบ้านอีกแต่3นี่จะดูง่ายสุดเพราะว่า3มันจะมีกันชนมันจะแปลกกับเขาเลยใช่ไหมครับใช่ครับไอโรพาร์มก็จะเปลี่ยนไปเลยช่วยเล่าประวัติคันนี้นิดนึงที่ไปที่มาของคันนี้ครับต้องบอกว่าไอคันนี้ตอนแรกมันทำให้ผมเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเล่นรถรุ่นนี้แหละครับพอถึงเวลาเนี่ยเหมือนพอเวลามันเนิ่นนานผมก็ลืมไปนะผมก็ลืมไปแล้วว่าอู่เนี้ยเขายังอยู่ไหมยังทำอยู่ไหมพอดีมีช่วงหนึ่งผมมีโอกาสไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นผมก็ไม่รู้คิดอะไรผมก็เลยเซิร์ชFacebook นั่นแหละแล้วก็แกงอยู่ไหมวะก็เลยลองแวะไปจะกลับไทยอยู่แล้วได้ไปเจอไอ้คันนี้เลยเจอท้ายรถคันนี้แล้วผมก็มั่นใจเลยว่ามันใช่ก็คือภาพในอดีตลอยขึ้นมาเลยใช่เลยอ่ะนั่นแหละแล้วคือก่อนนั้นอ่ะผมต้องบอกงี้นะคือถ้าใครเห็นเมื่อก่อนผมอาจจะมีโรงหนังสือบ้างที่เป็นสีเนี่ยคนอ่ะถ้าเขาเข้าใจผิดเขาจะคิดว่าคันนั้นมันคือคันนี้จริงๆคันนั้นมันไม่ใช่นะมันเป็นรถที่ผมแบบชอบมากคันนี้ผมชอบคันนี้มากผมก็เลยก๊อป
ก๊อปมันออกมาเลย พี่มีแล้วคันหนึ่ง ใช่ผมมีคันหนึง ซึ่งก็คือทำเหมือนกับคันนี้ ใช่ก็จะทำคล้ายๆคันนี้แหละครับ ส่วนคันนี้อะครับแล้วคันนี้คือ ก็คันนี้ก็คือเป็นคันที่นู่นเลยคัน อ๋อ จริง ก็คือคันนี้ก็คือเป็นคันที่จอดอยู่ ถูก ที่ ต้อง หน้าอู่เลย ใช่ครับ แล้วพี่ก็เอาเข้ามาที่นี่ ใช่ครับ คือตอนผมเห็นครั้งแรกผมตื่นเต้นมากนะ ไม่ได้แนะนำตัวอะไรเลยอะเชื่อไหมคือแค่บอกรุ่นพี่ผมมาบอกเฮ้ยบอกให้หน่อยดีว่าแม่งเป็น FC อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบแกจะเห็นใจ ให้กลับมา แล้วสุดท้ายยังไงแกถึงยอมขายอ่ะ คือผมอะไม่ได้ใช้คำว่าผมขอซื้อนะคือผมบอกว่าเนี่ยถ้ารถไม่ได้ใช้ผมขอไปดูแลต่อได้ไหม อ๋อใช่ว่าเราไปดูแลต่อ ใช่ตอนแรกเขาก็งงเขาก็บอกเฮ้ยมันเก่ามากเลยนะมันเหมือนมันทำเยอะอะแต่ก็จริงถ้าด้วยเป็นคนญี่ปุ่นอะผมคิดว่าเขาไม่ได้สนใจแล้ว คือพูดง่ายๆคันนี้จอดปลดระวางแล้วอ่ะ ปลดระวางใช่แล้วคือแบบคือรถมันยกอะมันยกหน้าขึ้นไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่มีแล้วแบบเหมือนเริ่มสอย เขาเอาไงเขาก็งงว่าเอาไปทำอะไรเพราะว่าเขาก็ถอดอะไรไปเกือบหมดแล้ว ใช่ประมาณนั้นเบาะก็ไม่มีโลบาร์ก็ไม่มีครับตอนนั้นไม่มีเบาะไม่มีโลบาร์แต่นอกนั้นน่ะมันก็เป็นทรงนี้แหละเหมือนเราติดตามอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะไม่ว่ามันจะเป็นสภาพไหนเงี้ยผมก็จำมันได้แม่นเลยประมาณนั้น นี่มาทำอะไรใหม่บ้างครับเนี่ย โอ้โหสภาพตอนนั้นก็มันไม่มีเบาะไม่มีโลบาร์ครับแล้วก็หลังคาก็เละไปหมดเปิดฝากระโปรงมาเหมือนเทอร์โบอะไรก็ถอดขายไปหมดเลย แล้วตอนนั้นคันนี้ที่ของบอสปีดที่เขาทำเป็นรถไว้วิ่งเซอร์กิตครับหรือว่า ทีแรกเลยอะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรถที่เขาไว้วิ่งโคตรไมล์นะ อ๋อรถแดกเลยเหรอ ใช่ทีแรกอะครับหลังๆแบบเซอร์กิตบูมแกก็เลยไปทำเซอร์กิตนั้นแต่ช่วงนั้นอะอีโว56มันเยอะแล้วไงแกคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนรถอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาเก็บพวกเปลี่ยนโทโบอะไรใหม่อย่างงี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ สีที่สีเดิมอยู่ครับหรือว่าเราเก็บเพิ่ม อันนี้พ่นใหม่ครับ อ๋อพ่นใหม่ แต่ว่าเป็น เนอะ สีนี้เลย โค้ดสีเดิม ใช่ครับ ตอนนี้คันนี้กี่ม้าครับ ที่พื้นก็440ครับ ก็พอแล้วแหละ ใช่ แล้วถ้าเทียบอย่างนี้คันนี้คือขับบ่อยไหมครับพี่โบ๊ทหรือว่าไม่ค่อยเลย จริงๆถ้าผมขับแถวบ้านเนี่ยผมขับบ่อยมากเลยนะใช่คือผมชอบ แต่ถ้าแบบไปไหนไกลๆอย่างเงี้ยบางทีเรากลัวไม่ได้กลัวอะไรนะ ไม่ได้กลัวมันจะเจ๊งหรือกลัวอะไรคือกลัวแบบใครมาทิ่มมันหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าง evo 2อันนี้ถ้าพูดถึงอะไรเป็นยังไงบ้างครับพี่โบ๊ท คือต้องบอกงี้เราต้องดูก่อนว่าเราเทียบรถที่มันอยู่ณประเทศไหนถ้าเป็น1 2 3เนี่ยถ้าเป็นญี่ปุ่นออสเตรเลียเนี่ยผมว่าราคามันจะสูงมาก คือมีแต่แพงใช่ ถ้าสภาพดีๆมันจะแพงแต่ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเพราะ2ผมว่าตอนที่ช่วงยุคอะไหล่อ่ะมันคนทำมาไม่ค่อยเยอะป่ะส่วนใหญ่จะทำ3เป็นหลัก ใช่ครับ สงสัยพอดีเลย อยากรู้ไฟท้ายมันต่างไหม1 2 3ไฟท้าย1 2 3อ่ะจริงๆแล้วมันเหมือนกันแต่ว่ามันต่างกับ e car ถ้าเราดูดีๆเนี่ยตรงเนี้ยครับเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะสว่างตรงเนี้ยมันจะมืดอ๋อมันจะมี2เฉดเหรอถ้าเราดูดีๆนะเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันจะมืดตรงเนี้ยมันจะสว่างประมาณเนี้ยก็คือที่ต่างกันใช่อันนี้คือรู้เลยว่าเป็น evo แน่นอน ถ้าเป็น e car นะอันเนี้ยมันจะสว่างเลยตรงเนี้ยจะมืดครับเดี๋ยวก่อนนะมันต่างแค่นี้เหรอถ้าเป็นไฟนะใช่แค่นี้จริงป่ะแล้วเป็นสแตนเล่เหมือนกันป่ะสแตนเล่เหมือนกันครับโอ้ นี่ไม่บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆเมื่อก่อนผมเคยมี e car ไงแต่ไม่เคยได้สังเกตแต่บางทีก็เมื่อกี้นั่งมองอยู่ไงมันต่างกันยังไงแต่1 2 3เนี่ยคือเหมือนกันเลยใช่ครับเหมือนกันเลยครับแล้วเขามีเล่นรุ่นพิเศษหรืออะไรไหมไม่มีใช่ไหมครับไม่มีเป็นแบบนี้แหละครับนอกจากแบบเขาไปหาแบบเป็นมุมขาวมาใส่อะไรประมาณนี้ได้แล้วแต่คนชอบอันนี้ตอนนี้ที่ยากเลยน่าจะกระจกหน้าใช่ครับแล้วกระจกหลังอะกระจกหลังก็ยังพอมีใช่ส่วนใหญ่กระจกหน้าจะแตกอันนี้มันสีชาด้วยป่ะใช่พี่โบ๊ทสีชาครับโอ้แต่ตอนเราได้มาคือมันครบใช่ครบเลยแบบนี้ ของมันทุกวันอ๋อนี่คือหายากใช่ครับแล้วพวกขอบยางน่าจะโหตอนนี้ไม่น่ามีเบิกแล้วป่ะพี่โบ๊ทหรือมีอยู่ก็มีบ้างยังมีอยู่อีกเหรอใช่พวกนี้เบิกใหม่หมดแต่ผ้าหลังคาเนี่ยไฮไลท์เลยอันนี้บานสุดท้ายในโลกนี่เรื่องจริงบานสุดท้ายเลยเหรอใช่แน่นอนพี่ไปได้ที่ไหนมาเนี่ยคือต้องบอกว่าหลังๆมันจะเป็นซื้อแบบเวอร์ไวด์หมดแล้วเนาะเราก็เลยให้เขาดูเขาบอกเฮ้ยบานเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่ใช่เป็นสต็อกอยู่ที่เมืองไทยก็เลยให้รุ่นพี่เอามาจากแหลมฉบังที่แหลมฉบังก็บอกเหลืออันเดียวแล้วด้วยใช่เพราะจริงๆสำนักงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะอยู่ที่เขาเรียกแถบคันโตก็บอกไม่มีเหมือนกันจ้าก็คืออันสุดท้ายแล้วใช่ตอนแรกเช็คก็ยังบอกพี่เช็คผิดปะเนี่ยบอกไม่ผิดอยู่เมืองไทยเลยบานสุดท้ายแล้ว1 2 3เหมือนกันไหมเหมือนกันครับอ๋อแต่ก็คือ1 2 3เนี่ยก็คือมีแค่อันนี้แหละใช่อันนี้แหละเพราะตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว หลังจากผมซื้อไปผมก็ถามเขาตลอดนะมีไหมให้ลองเช็คเลยบอกไม่มีแต่ถ้ามันอาจจะถ้ามันจะฟุกมีก็คือเหมือนเคยเบิกใช่ไหมคิดเหมือนกันปะเบิกแล้วเก็บไว้เก่าเก็บใช่เก่าเก็บแต่ไม่รู้อยู่ที่ใครใช่ประมาณนั้นแล้วเมื่อกี้เห็นคุยบอกว่าเบรกเอเลดอันนี้คือตรงรุ่น evo 2ครับใช่ตรงรุ่นเลยครับอันนี้คือเราสั่งให้เขาผลิตขึ้นมาครับหรือว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้มันจะไม่มีเบรก
เอเลสโมโนบ็อกแต่เผอิญรุ่นพี่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยนะนั่นแหละผมก็เลยบอกเขาว่าพี่ผมอยากได้ตรงรุ่นว่ะแกก็บอกได้เดี๋ยวจะบอกให้นะประมาณนั้นเพราะเราไม่อยากไปนั่งแปลงนั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอยากได้เป็นตรงรุ่นให้หมดอะไรอย่างเงี้ยล้อโคตรโอสคูลเลยนี่อันนี้ล้อนี่แล้วคือติดมากับใช่ติดรถใช่ไหม เลยก็เลยไม่อยากทำสีไม่อยากเก็บอะไรเลยคืออยากเก็บคลิปสภาพนี้เอาไว้ใช่ครับเหมือนข้างในอ่ะที่บางทีพี่เห็นมันถลอกเห็นป่ะตามแผงข้างคือผมมันมีแผงข้างใหม่ๆเลยนะแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนอยากคลิปออริจินอลไว้ใช่เพื่อแบบวันนึงเขาแบบมาเห็นรถเขาอะไรเงี้ยมันก็คือเฮ้ยแผงนี้ไว้กูทำถลอกตอนแบบแข่งรถอยู่แล้วลุงแกเคยบินมาไหมยังไม่เคยเลยแต่แกว่าอีก2 ปีเนี่ยแกจะเลิกทำแล้วนะเพราะแกอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็หลังๆพี่โบ๊ทก็คือจะบินไปก็จะไปหาที่บอสสปีดอยู่ตลอดใช่ครับตอนนี้โคอะไรร่วมกันอยู่ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่ครับก็ให้แกสั่งอะไหล่ที่แบบเป็นพาร์ทที่ยากๆอะไรประมาณนี้ใช่แล้วอย่างที่เหลือทั้งหมดตรงนี้พี่โบ๊ทก็มีเป็นรถลูกค้าบ้างก็อย่างนี้ไอ้คันนี้ผมซื้อมาให้ลูกผมฝึกขับEvo 3ใช่ฝึกขับเกียร์แมนนวลก็ไม่ได้ขับไม่ได้แตะเลยเขาไม่ชอบหรือว่าอะไรครับเนี่ยใช่ไปมาแบบเด็กเจนใหม่ผมว่าชอบรถ2 ประตูนะเหมือนแบบตอนแรกผมให้ขับเป็น FT86 อะไรเงี้ยพอคล่องแล้วใช่ไหมนะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เปลี่ยนอยากให้ลองขับเกียร์ธรรมดาบ้างใช่แต่ก็เห็นพอมัน4 ประตูแล้วมันก็ไม่ได้ใช้สายหัวซะเลยPull up late with a neon shines. Parking lot talks about dreams and grind. Stories told about the roads we chase. Different paths but the same heart space. นี่ก็จะเป็นรถของพี่โบแล้วก็มีรถลูกค้าด้วยใช่ไหมครับใช่ครับ Evo 4แล้วก็อันนี้ก็คือทอมมี่ใช่ครับที่บอกว่าจริงๆแล้วครบ 1-10 แล้วแหละแต่ก็จะมีรุ่นปีกย่อยแยกมาใช่ก็มีทอมมี่ก็มาเก็บด้วยใช่ครับแล้วก็นี่ก็คือมี9ใช่ครับในบรรดา 1-10 จากที่ขับมาพี่โบ๊ทชอบ Evo ไหนมากสุดเพราะพี่จับมาทุกคันถ้าเป็นตัวตนผมเลยนะไม่พูดถึงความสะดวกสบายของว่า1 2 3อ่ะขับดีสุดเลยคือชอบสุดใช่คือ Evo อ่ะคำว่าด้วยคำว่า Evo ครับเวลาเราเหยียบไปเนี่ยมันจะต้องติดกับเท้าเราทันทีเลยแล้วรอบมันก็จะต้องหมดไวๆอันนี้คือเขาถึงเรียก Evolution นะใช่แล้วด้วย1 2 3มันคือมันเขาเรียกว่ามันดูดิบกว่าหรืออะไรด้วยไหมใช่ดิบกว่าก็คือมันไม่มีระบบอะไรเลยใช่สับเกียร์ก็แบบแป๊บหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็นพวกอย่าง9เนี่ยแต่จริงๆผมชอบหน้า Evo 9 มากที่สุดเลยนะเอางี้ผมว่าทุกประเทศเลยนะสำหรับ Evo 9มันจะเป็นรถที่ป๊อปปูล่าแต่ว่าด้วยฟีลลิ่งแบบเหมือนช่วงล่างอะไรมันดีแล้วอ่ะขับมันก็อาจจะได้ฟีลลิ่งแบบไม่ค่อยดุดันเท่าคือใหม่ไปนิดใช่มันดูสบายไปนิดอย่างเงี้ยเหรอใช่ครับเพราะดูแล้วจาก Evo 9เนี่ยมันน่าจะใช้งานสบายที่สุดแล้วใช่ใช้งานง่ายแต่ถามว่าถ้าง่ายกว่า9ก็ต้องเป็น10นะ10นี่ก็คือง่ายเลยคือชิลเลยใช่ครับแต่ระบบมันก็จะเปลี่ยนไปเลยทุกอย่างเลยเพราะว่าเครื่องก็เป็นคนละรหัสแล้วใช่ครับ789เนี่ยชอบอะไรมากสุด789เหรอเพราะนี่มันเป็นไมเวกเนาะมันแตกต่างไหมเพราะเวลาเราขับคือถ้าเป็น789ถ้าด้วยเอาผมคนเดียวนะผมก็ว่าผมชอบ7ชอบ7เพราะว่าถ้าเราเคยขับทุกรุ่นนะขับ Evo 7น่ะผมว่าเกียร์มันจะสัมพันธ์กับรอบด้วยเครื่องยนต์น่ะแต่เหมือนพอเป็นเกียร์6 สปีดเนี่ยเขาน่าจะทำมาทีหลังเพื่อมาใส่กับ8อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบไม่รู้ดิฟีลลิ่งถ้าไงให้ขับสนุกก็ต้อง5 สปีดผมว่ามันจะสนุกกว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของพี่โบ๊ทนะเพราะว่าก็ต้องถามแหละเพราะมีทุกรุ่นแล้วก็สัมผัสมาทุกรุ่นจริงๆคันไหนที่หยิบกุญแจขับบ่อยสุดคันนู้น10เหรอใช่ถ้าแบบไปไหนมาไหนกับลูกกับอะไรด้วยได้ก็น่าจะต้องเป็น Evo 10ผมว่าแต่ด้วย9เนี่ยมันเป็น Evo ที่ผมมีความรู้สึกว่ามันเดิมๆมันก็เหมือนแต่งแล้วอะด้วยหน้าตาอย่างนี้คือเราพาร์ทเดิมเลยใช่ไหมครับใช่เดิมหมดครับเดิมเรามีแค่ล้อใช่ครับกับเบรกใช่ครับช่วงนี้พี่โบ๊ทก็เอเลดหมดเลยอย่างคันนี้ทำเครื่องไหมครับพี่โบ๊ททำครับเทอร์โบอะไรครับเนี่ยพี่โบ๊ทอันนี้เป็นบ็อกวันเนอร์ครับคันนี้กี่ม้าตอนนี้น่าจะ500กว่าครับเป็น E20 แล้วแต่พี่โบ๊ทก็บางทีก็ไม่ได้ JDM จ๋าไงก็ยังมีของอเมริกาบ้างผสมป่ะครับใช่ครับใช่ไหมแต่ว่าหลักๆพี่จะเน้นแบบแรงม้าป้วนเปี้ยนอยู่สัก400-500ขับใช้งานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ครับคือรถส่วนใหญ่ที่เขาจะมาทำกับผมเพราะว่าผมมันเน้นเป็นพวกชุดคิดเป็นหลักงานคอสตอมมันจะน้อยเหมือนถ้ายิ่งใครแบบติดแบรนด์ที่จะอารมณ์ว่าติดแบรนด์แบบว่าต้องการชุดท่ออินเตอร์ HK Head Full Red อะไรพวกเนี้ยแบบเขาก็จะนึกถึงก่อนอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแนวนี้ใช่ครับก็คือเป็นชุดคิดจากญี่ปุ่นบ้างหรือจากอเมริกาอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็สเต็ปแบบขับใช้งานใช่ครับแต่รถตัวเองก็ประมาณฟิลคล้ายๆรถลูกค้าไหมหรือว่าก็จะหนักกว่าก็คล้ายๆกันแล้วแต่ของแต่งว่าใครชอบแบรนด์อะไรประมาณนี้ครับพอ Evo 9เป็นไมเวก
การขับขี่เป็นไงบ้างพี่โบ๊ทแตกต่างกับคันอื่นไหมมีระบบไมเบรกมันช่วยไหม มันก็มาเร็วขึ้น ใช่ แต่ก็อย่างที่บอกคือเรื่องเกียร์ ใช่ผมไม่รู้นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวก็เหมือนที่ผมบอกผมว่ามันรอบอะแทนที่แบบมันจะถึงแล้วเราจะเปลี่ยน แต่อันนี้มันหมดเร็วเกินสำหรับ6เกียร์ใช่มันอาจจะมีเกียร์6ไว้เดินทางอะไรประมาณเนี้ยเกียร์อื่นมันก็เลย อาจจะต้องสั้นหน่อยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคใช่ครับนี่คันล่าสุดเลยที่เพิ่งมาลงปะใช่ครับอันนี้มันเหมือนว่าคนเล่นอีโวมันต้องมีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือไอ้คันเนี้ยเหมือนแฟนผมแม่งอนุมัติเลยนะตอนซื้อเขาบอกเฮ้ยทอมมี่แบบไม่ค่อยมีแล้วว่ะเธออะไรเงี้ยตอนญี่ปุ่นแม่งก็แยกขายหมดพอมันนี่ก็เลยซื้อไว้แต่ว่าซื้อไม่ทันนานเลยประมาณ 4-5 เดือนนะรุ่นพี่แบบที่สนิทกันแกบอกอยากได้ผมว่าได้พี่ก็เอาไปแล้วกันสรุปขายแล้วใช่ขายแล้วแต่แกยังไม่ได้เอาไปเพราะแกสั่งทำเพิ่มแบบตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ทอมมี่เขาก็เป็นตัวพิเศษนะถ้าใครมีก็ส่วนใหญ่ก็อยากจะเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะไอ้คันนี้เป็นพิเศษกว่าตรงนั้นด้วยนะมันเป็น RS เป็น RS ด้วยตอนแรกอ่ะเป็นเบาะ RS อะไรหมดเลยแต่เปลี่ยนใช่ครับนี่แผงข้างอะครับแค่เป็นมือหมุนอยู่แผงข้างก็เป็นมือหมุนเหรอใช่ครับมีหน้าเลยไปไวได้เสพบ้างยังเนี่ยคันนี้ก็ขับอยู่ประมาณ4 เดือนมั้งแป๊บเดียวใช่เรียบร้อยเลยมีคนจองตัวซะแล้วกันนี้ก็เป็น Evo 10 ที่บอกว่าหยิบกุญแจไปบ่อยสุด คือยังไงถ้าเล่น Evo ก็ต้องมีตัวนี้ใช่คือยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องมันเป็นเจนสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องมีพอมีมันก็จะครบคอลเลกชันครับประมาณนั้นแต่คันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะวาลิสมาเหมือนกันนะคันนี้เกียร์อะไรครับถามกัน SST ครับผมบอกอย่างนี้เลยนะไอ้คันนี้ตอนแรกอ่ะที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อทั้ง Evo 10เนี่ยไมล์หลักพันกิโลเลยนะแล้วก็รถ EX ป้ายแดงมาทำเลยเพื่อที่ว่าจะทำแบบว่าเหมือนเราฝึกประกอบใหม่พอคราวนี้มันผิดคาดมากเลยคันนี้แฟนผมใช้บ่อยสุดเลยตอนที่มันเสร็จบอกเฮ้ยเธอไอ้คันนี้ไม่เหมือน Evo เลยว่ะขี่สบายใช่ขี่สบายแล้วก็ไปรับลูกตลอดพอคราวนี้เราก็เลยเริ่มแต่งก็เหมือนผมยึดรถอ่ะก็เริ่มขับยากขึ้น เพราะว่าพาร์ทไวริสก็ดูลิ้นสินี่ขนาดแบบว่าฟิตเมนต์ยังไม่ได้มาแปะนะนี่ก็จะถึงพื้นอยู่แล้วนะแล้ววาลิสนี่ไม่ถูกแถมรอนานด้วยใช่กว่าจะได้แต่ละชุดเนี่ยคือถ้าแตกก็ซ่อมอีกอะไรอีกใช่ไหมก็เลยแบบว่ายึดไปในตัวใช่แล้วเครื่องทำไหมคันนี้ทำครับอันนี้เครื่องเต็มนี่แหละไม่สบายได้ไงล่ะเกียร์อย่างนี้แต่เกียร์เคยคุยกับพี่โจอี้เห็นเขาบอกว่ามันเหมือนพวกเกียร์ R35 เวลาถ้าจะโมใช่ไหมคันนี้ก็โมเกียร์แล้วใช่ครับแล้วต้องทำกี่ม้ามันถึงต้องเริ่มโมเกียร์พี่โบ๊ทจริงๆแล้วสตาร์ทเลยก็ตั้งแต่ประมาณ400ก็ได้แล้ว400ก็เริ่มแล้วใช่ไหมใช่ครับหน้าตาเครื่องเขารหัสก็จะเปลี่ยนไปเลยแล้วเขาก็ออกมาตัวเดียวแล้วเขาก็เลิกเลยใช่อย่างนั้นแต่ที่อเมริกาก็มีทำกันถึงหลักพันม้าอยู่แล้วแต่คันนี้ทำอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่โบ๊ทตอนที่แรงสุดเลยอยู่720แต่วันนั้นพอ720ผมไปวิ่งเชื่อไหมเกียร์ฝากแตกเลยใช่แต่คือรถสเปคที่วิ่งอยู่ณตอนเนี้ยเวลามันจะนิ่งๆอยู่ที่ประมาณ 10.7 เลยนะใช่ครับแรงม้าก็อยู่ประมาณ650 10.7 เอาเรื่องอยู่นะใช่ไม่ต้องก็ลื้อแค่ประมาณนี้หนักประมาณวันนั้นตัน688อ่ะ10.7 เนี่ยEvo ตอนเป็น Evo 3เนี่ยเราก็ทำกันเยอะมากนะใช่ไหมอย่างนี้มันทำไม่อันนี้มีลูกมีก้านไหมหรือว่าคันนี้ก็ชุดใหญ่อยู่ใช่ครับทำไมถึงเลือกทำคันนี้ชุดใหญ่กว่าคันอื่นนะคือต้องบอกว่า Evo 10เนี่ยในสมัยเอามาแรกๆเนี่ยเหมือนก็จะมีแต่คนบอกว่ามันไม่ค่อยเวิร์กว่ะมันทำแล้วมันไม่จบแล้วมันก็ติดนู่นติดนี่ติดปัญหาอะไรทั้งหลายทั้งแหล่วันที่เรารู้กันนะครับผมก็เลยเริ่มทำแรกๆก็ติดปัญหาประมาณอย่างนั้นแหละแต่พอเรารู้จุดเรารู้จุดมันก็ง่ายปัญหาหลักๆของเขาคืออะไรครับเรื่องแรกที่เขาบอกก็คือเรื่องเกียร์คือเกียร์ที่มันมีปัญหาเลยเนี่ยในสมัยนี้ที่เรารู้แล้วนะในส่วนเรื่องแรกก่อนจะเป็นเรื่องของพวกวาล์วบอดี้ครับวาล์วบอดี้มันจะชอบติดเพราะว่าหนึ่งเลยด้วยห้องเกียร์มันเล็กใช่ไหมแล้วก็ชุดวาล์วบอดี้มันจะเป็นอลูมิเนียมพอคราวนี้มันเกิดการสะสมมากๆมันจะขยายตัวของอลูมิเนียมมันจะติดที่เสื้อวาล์วบอดี้อะไรประมาณนี้ก็คือแรกๆเรายังหาจุดกันไม่เจอใช่แต่พอเจอแล้วก็สบายๆใช่ครับด้วยเทคโนโลยีมันใหม่ด้วยเกียร์มันฉลาดด้วยใช่ครับเวลามันก็เลยดีใช่อย่างนี้พวกชุดเทอร์โบอย่างนี้คือชุดคิดป่ะครับหรือว่าชุดคิดครับนี่เป็นชุดคิดอันนี้จริงๆมันเป็นไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นแล้วนะไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องชุดคิดเป็นของคอสเวิร์ดทั้งตัวเลยเครื่องของกิจใช่แล้วก็ชุดเทอร์โบก็เป็นไอ้ของ AMS มาเลยใช่คือเราทำรุ่นนี้ด้วยเพราะว่าเราก็จะได้ตอบลูกค้าได้ด้วยใช่คันนี้ก็เลยจะทำหนักเป็นพิเศษใช่ครับแต่อันนี้ใช้มานานแล้วนะเกียร์ผมทำมาประมาณ
มีเกิน 5 ปีอะเนี่ย โอ้ ใช่ไม่เคยเจ๊งเลยเกียร์นะไม่เคยเจ๊งมีเกียร์ฝากที่บอกอะสนามล่าสุดพอเพิ่มแรงม้าเกียร์ฝากไม่ไหวก็แตกเราก็ลดแรงม้า แล้วก็วิ่งแค่เท่าที่มันไม่แตก แต่อันนี้ยังโอเคเกียร์ฝากยังพอมีใช่ไหมถ้าเป็น ใช่ พวกตัว เรียบร้ เก่า อย ๆเนี่ยมีเก็บบ้างไหมเนี่ยไอ้พวกเกียร์ฝากไอ้ตัว evo 678เลย มีครับ แล้ว จ ก็ ริง1 ถึง 9เนี่ยไอของพวกเนี้ยผมมีเก็บไว้พอสมควร เพราะเมื่อกี้จากที่คุยกันเนี่ยก็คือต้องมีของตัวเองเก็ ใช่ บไว้ ใช่ครับ อยู่ในบ้านซะเยอะ ใช่ evo 10 กับ ex อะมันจุดไหนที่มันดูปุ๊บแล้วมันรู้เลยอ่ะเพราะเป็นผมว่าเป็น evo ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างถ้าดูผ่านๆนี่ดูยากเหมือนกันนะ จริงถ้าเป็นผมนะก็ฝาถังน้ำมัน โอ้โห เห็นว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเป็น EX เป็นกลม อ๋อ ๆ ใช่ แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะทะลึกอีกนิดนึงตั้งแต่ตรงเนี้ยครับ มันจะโป่งออกมาปุ๊บ ก็คือมันจะมีโป่งนิดนึง ใช่ ถ้าเป็น EX ก็เรียบลงไป แล้วก็ประตู EX อ่ะ มันจะโค้งมาท่านี้ อ่าฮะ Evo 10จะโค้งกลับไปท่านี้ โอ้โห อ่า ถ้าคนไม่ได้เล่นก็ไม่รู้นะ ใช่ใช่ เพราะผมว่าน่าจะเป็น evo ตัวหนึ่งเลยที่ค่อนข้างดูยากพอสมควร ใช่ครับ มันจะไม่เหมือนพวก 6 7 8 9 อะไรพวกที่มันชัดเจน ถ้ามัน789มันจะชัดเลย อ่า ประมาณเส้นหลังคาอะไรแต่ผมว่าคิดว่าคนทั่วไปเขาไม่ได้มาสนใจหรอกใช่ป่ะ อ่า ใครก็จะมารู้เนี่ยถ้ามันมีเส้นนี้ก็แสดงเป็นหลังคาอลูมิเนียมเนี่ยถ้าเป็น EX ก็จะเป็นเรียบๆเหมือนพวก Evo 9แหละนะ Evo 9อลูมิเนียมจะมีขีดขึ้น อ่ะเราก็แก้มหน้าเหมือน แก้ ไห ม ม หน้าไม่เหมือนครับแก้มหน้าก็จะโป่งออกมาเป็นอลูมิเนียมเนี่ย อ๋อ ก็ประมาณนั้นให้โป่งมารับกับข้างหลัง อันนี้เป็นพาร์ทวาลิที่เป็นชุดอะไรครับ มีแค่ส่วนใหญ่จะเป็นลิ้นแค่พวกโป่งแล้วยังเป็นโป่งเดิมอยู่เนาะ ใช่ครับอันนี้ก็มีหมดแล้วนะไม่มีแค่แก้มกับโป่งหลังใช่ อันนี้มันเป็นตัวอัลติเมท อย่าง evo 10 บ้านเรามันมีเป็นเกียร์ธรรมดาบ้างไหมครับ มีครับ วันนั้นก็ทำไว้อยู่นะ เหรอ แล้วจากถ้าเกียร์ธรรมดากับอันเนี้ยตอนที่พี่โบ๊ทขับแล้วความรู้สึกเป็นไงฟีลลิ่งต่างกันไหม ถ้าจะขับเกียร์ธรรมดา มันมี Evo ตั้งเยอะตั้งแยะถูกป่ะคุณก็ขับ 1-9 ไป อ๋อ ใช่นี่สำหรับผมนะ แล้วก็ Evo 10อ่ะคือตัวที่มันทำมาขายเลยจริงๆมันน่าจะเป็นตัวนี้ เพราะ Evo 10เนี่ยทำไมผมถึงคิดว่าเกียร์ธรรมดามันไม่ค่อยเวิร์กอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะหนึ่งเลยอ่ะขนาดปั๊มคาร์ดอ่ะตัวบนทำมันก็เป็นพลาสติกไม่มีตัวตั้งคาร์ดนะผมถามไปที่ใช้ไปอ่ะพอคาร์ดมันเริ่มหมดใช่ป่ะมันก็ตั้งไม่ได้ นอกจากเราต้องไปซื้อชุดคิดมาทำให้มันตั้งได้เหมือนพวก 789 อะไรประมาณนี้ คันนี้รู้สึกว่าจะแปลกหูแปลกตากว่าคันอื่น ใช่ อันนี้เป็นรถของพี่โบ๊ทนะครับหรือว่ารถเพื่อน อันนี้รถเพื่อนผมครับ โหดูแล้วคันนี้ของอเมริกาทุ่มๆเลยนะ ใช่ อันนี้สไตล์เด็กนอก เปลี่ยนฟิลบ้าง ใช่ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับคันนี้ จริงๆ ตอนนี้เสร็จหมดแล้ว อืม รอเบรกอย่างเดียว อ๋อ โหนี่ดูเครื่องชุดใหญ่ทำไมคันนี้ถึงมาเป็นฟิลนี้ครับหรือว่าเจ้าของต้องการ ใช่เจ้าของเขารีเควสต์มาแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็คือเป็นชุดคิดเหมือนเดิมนะ อือฮึ แต่ว่าจะเป็นของอเมริกาออสเตรเลียทั้งหมด ชุดคิดก็คืออย่างอันเนี้ยก็คือเป็น ของไฮเปอร์ทูนมาเลย อ๋อเขาทำเป็นชุดคิดแล้ว ใช่ พร้อมโทโบไซส์นี้ที่เขากำหนดไว้อย่าง ใช่ เงี้ย ครับใช่ครับ ก็คือมีเฮดเทอร์โบเวสเกตอันนี้มาหมด มีแค่มาทำเองก็มีท่ออินเตอร์นี้หน่อย พวกหม้อน้ำก็ใช้เป็น CSF หมดแล้ว คือในความหมายของชุดคิดของพี่โบ๊ทเนี่ยคือเราจะไม่ค่อยแบบมาเดินที่นี่ก็คือจับใส่เลย ใช่ถูกครับ โทโบก็เป็นสเต็ปนั้น ใช่ครับใช่ครับ อ๋อ แล้วกล่องส่วนใหญ่ของพี่โบ๊ทจะใช้กล่องอะไรอะ โดยทั่วไปถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็น F คอนอะไรอย่างเงี้ยครับ อือฮึ ใช่อย่างคันนี้เป็นโมเทคนะ เป็น M ละ M130 นะฮะ คันนี้เสร็จแล้วก็เลยมาจอดที่นี่ก่อนด้วย ใช่ครับ นี่อินเตอร์เป็นของ Plasma Man ใช่ครับ น่าจะเป็นคันเดียวไหมที่เป็นของแบรนด์อเมริกาทุ่มๆแบบนี้ ใช่ อันนี้คือแบบ เพื่อนผมเพิ่งบอกว่าขอแบบ เป็นแบบนี้ได้ไหมวะแต่ข้างนอกแบบว่าดูเป็นญี่ปุ่นอยู่ว่าได้เดี๋ยวจัดให้ ในยุคนี้พี่โบ๊ทสำหรับ Evo ยังถือว่าน่าเล่นนะในมุมมองของพี่โบ๊ทจากที่ตอนนี้มันก็10เป็นตัวสุดท้ายแล้ว ถ้าถามคนเล่น Evo นะ อืม ผมว่าน่าเล่น อืม ใช่ครับ แต่ถามว่าในอนาคตเนี่ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือตอนนี้อะไหล่มันก็เริ่มน้อยไปเรื่อยมันเหมือนจะออกแนวแบบรถเก็บแล้ว หลักๆคือเรื่องอะไร ใช่ใช่ครับ มันจะมีแบบลูกค้าที่แบบเขามีรถแท้ที่เก็บไว้เนิ่นนานแล้วอะไรประมาณเนี้ย ช่วงนี้ก็เริ่มมาแบบมารีสโตร์บ้างมาเปลี่ยนอะไหล่ที่แบบคุยกันไว้ว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่มีแล้วนะ ประมาณนั้น ก็คือหลักๆตอนนี้ที่อู่ก็จะเป็นแนวรีสโตร์ ใช่ครับ แล้วก็เหมือนให้ลุงที่บอสปีดเนี่ยช่วยเรื่องหาอะไรพวกนี้ ใช่ นี่แหละ ใช่ครับใช่ครับ ก็คงต้องเป็น1 2 3เลยเนาะที่อะไรมันค่อนข้างที่จะหายาก คือตอนเนี้ย1 2 3 แล้วก็มา 4 5 ละ 4ไอ้กันความร้อนอะไรพวกนี้ครับ ก็ไม่มีขายละ 4-5 เริ่มมา ใช่ ใช่ไหม เริ่มละใช่ครับ แต่พวกอะไรเครื่องยนต์นะอะไรเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรพวก ผม นี้ ว่ามีเรื่อยๆแหละ อ่า ใช่ แสดงว่าที่ลำบากเนี่ยก็คือกระจกบ้างหรืออะไรกระจุกกระจิกภายในอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับเกี่ยวกับพวกพาร์ท
บอดี้พวกอินทีเลียมากกว่าเกี่ยวเครื่องยนต์ไม่น่าเกี่ยว ไม่ค่อยกังวลมาก ใช่ครับ 7พูดถึงตอนนี้เหมือนจะเห็นคนขับน้อยลงไหมมันดูเบาบางลงไปมันจริงๆก็มีแหละแต่มันดูเหมือนมันค่อนข้างน้อยไหม ใช่ก็ถ้าเป็น 7เขาก็อาจจะเอาไปเปลี่ยนเป็นพาร์ท8 9อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ดูแบบ7แบบน้อยไปน้อยลงอะไรประมาณนี้ คือที่มันดูน้อยเพราะคนเปลี่ยนหน้ากันหมด ใช่ครับเพราะอะไรทำไมคนถึงไม่ชอบหน้า7อ่ะ เขาบอกว่าหน้า8 9มันจะดูล้ำกว่านะ7มันก็จะแบบเป็นตัดเนี่ยแบบนี้ครับเป็นตัดอย่างนี้ถ้าเป็น8 9มันจะดูใหม่กว่านี้ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ยคนไม่ค่อยแบบทำเป็นหน้า7เท่าไหร่แล้วใช่ครับมันแปลงกันไม่ยากใช่ไหมไม่ยากเลยครับก็คือถ้าเป็นแค่พาร์ทเราไม่เอาดีเทลมากเนี่ยเราก็เปลี่ยนถอดอันนี้ออกถอดอันนี้ออกใส่เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนหางหลังแค่นั้นหมดแล้วคนก็เลยนิยมเปลี่ยนใช่ก็ว่าทำไมหลังๆถึงไม่ค่อยเห็น7เท่าไหร่เลยแต่จริงๆพี่โบ๊ทชอบไหมสำหรับ Evo 7ผมชอบนะจริงๆตอนแรกก็อยากถามนะเครื่องแบบ789เนี่ยมันความต่างมันยังไงแต่ละคันที่อยู่ในรถเนี่ยคือต้องตรงไหมเดี๋ยวนี้คนที่เล่นคือตรงไหมถ้าเป็นยุคนี้มันจะไม่เหมือนยุคก่อนเลยนะยุคก่อนไม่ต้องอ้าวเหรอยุคก่อนถ้าสมมติว่าเป็น Evo 456เงี้ยใช่ไหมครับเครื่องไม่ต้องเอา78มาใส่ไว้แม่งดูใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้เวลาคนจะมาซื้อรถผมเขายังถามเลยน้องเลขเครื่องตรงไหมเนี่ยบอกให้ตรงคืออะไรพี่ก็คือถ้าเป็นทอมมี่ต้องขึ้นต้นด้วยรหัสนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจุกจิกมากขึ้นประมาณแต่ง่ายๆคือถ้าสมมติเราเป็น Evo 7ก็ต้องเป็นเครื่อง7 Evo 8ก็ต้องเครื่อง8ใช่ประมาณนั้นมันดูยากไหมหรือดูแค่รหัสเครื่องเอาจริงๆแล้วต่อให้รหัสเครื่องไม่ตรงนะมันก็ดูได้มันก็มีจุดดูอะไรประมาณนี้ก็จะมีจุดดูของเขาอยู่ใช่ครับ Pull up late with a neon shines parking lot talks about dreams and grind ผมกำลังเก็บของอันนี้ทิ้งกำลังจะทำเป็นคาเฟ่แล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยใช่ครับใช่แบบว่าเวลาลูกค้ามานั่งโอ้ยจะกัดไหมเนี่ยไม่กัดครับ เนี่ยอันนี้เริ่มไล่เก็บละนี่ไว้เก็บพวกอะไรอันนี้อะไรของลูกค้าหรือของตัวเองเป็นของลูกค้าด้วยของตัวเองด้วยแต่ของตัวเองซะเยอะส่วนใหญ่จะเป็นอะไรเครื่องอย่างเงี้ยเหรอครับถ้าเป็นโซนนี้จะเป็นอะไรเครื่องโอ้โหนี่คือเยอะจริงเลยเนี่ยอันนี้เกียร์เกินอะไรก็ยังมีอยู่นะข้อเหวี่ยงอะไรผมก็ยังพอมีเยอะอยู่เราก็ต้องเก็บเอาไว้ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วพวกอะไรภายในอยู่ในนี้ป่ะครับเนี่ยมีก็มีอยู่ชั้น2บ้างมีตรงนี้บ้างโอ้โหฮะก็สะสมเอาไว้ใช่ครับนี่ของ Evo ล้วนๆเลยแล้วเนี่ยภายในรุ่นไหนที่เริ่มหายากแล้วพี่โบ๊ทโอ้โหผมมาตอนนี้ก็1 ถึง 6ถึงพวกทอมมี่เนี่ยเริ่มจะยากละสมัยก่อนทอมมี่น่าจะหาง่ายกว่านี้ใช่ครับนี่ก็เป็นพวกเบรกพวกคลัชอะไรก็พอมีก็คือพวกของ JDM ตรงยุคเราไปนู่นแล้วก็ถ้าเป็นของ Evo แล้วก็จะเก็บมาใช่ไหมครับโอ้นี่มีของ ARC ด้วยใช่อย่างนี้ก็มีนะเนี่ยผมชอบเป็นพวกชอบเก็บล้อสเปคตรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่เนี่ยครับสั่งมาก็ยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็มีกันชนด้วยใช่อย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้แผงข้างทอมมี่แผงข้างคือแผงประตูใช่ครับนี่คือเบิกเก็บไว้เลยเหรอครับใช่เบิกเก็บไว้แล้วมันจะเขียนไว้ไหมใช่มันจะเป็นพาร์ทนี่แหละเนี่ย MR 789เนี่ยเหรอใช่ครับด้านหนึ่งด้านซ้ายด้านหนึ่งด้านขวาถ้ากับอันนี้เหลือชุดเดียวใช่เหลือชุดเดียวหมดแล้วไอของเบิกเนี่ยจะยากกว่าของเก่าใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็แรงเยอะอันนี้เป็นพวกพาร์ทวาลิสพาร์ทอะไรประมาณนี้แล้วอันนี้ทำไมถึงยังไม่ได้ใส่ครับหรือว่าซื้อเก็บไว้เฉยใช่ซื้อเก็บไว้เป็นพวกแบบชอบซื้ออย่างพวกนี้เราไปเจอมือ2แล้วเลยซื้อเก็บไว้ครับหรือว่าเบิกแล้วเก็บไว้เป็นของเบิกครับก็คือเบิกเก็บไว้ก่อนเลยใช่ครับคือว่างก็เบิกเก็บไว้เพราะว่าเขาสั่งนานใช่ครับแล้วนี้เก็บวาลิสของบอดี้อะไรครับเนี่ยอันนี้เป็น Evo 9ข้างล่างเป็นพวก Toyota อะไรประมาณนี้ใช่ครับก็คือซื้อเก็บไว้ก่อนใช่เพราะสั่งทีมันเกือบปีใช่โอ้โหนี่ครบเลยอันนี้พวกเป็นบอดี้ครับใช่ครับอันนี้จะเป็นพวกของที่เขาว่าหายากจริงไฟเนี่ยผมก็ยังพอมีนะ Evo 9คือตอนนี้ไฟมันเริ่มหายากแล้วพี่โบ๊ทหรือสภาพดีๆด้วยเรื่องราคาครับมันเบิกได้อยู่ไหมไฟเบิกได้แต่ผมว่าแพงมากเลยตอนเนี้ยคู่หนึ่งน่าจะเกิน 200,000 เยนนะใช่แบบมีแต่โครงนะไม่มีบาลาดไม่มีหลอดอะไรเงี้ยผมว่ามันแพงจัดอ่ะโอ้โหเราก็เลยเก็บพวกของมือ2สภาพดีๆเอาไว้ใช่ไหมใช่อย่างเหมือนไฟท้ายเนี่ยผมกลัวเลิกผลิตผมก็มีเก็บไว้อยู่ประมาณน่าจะเกือบ10 คู่เหมือนกันนะของใหม่ก็เบิกเก็บไว้เลยใช่ตอนนี้พี่ขายคู่แพงไหมหรือต้องเป็นลูกค้าพี่ถึงจะขาย
ก็ไม่จริงๆผมขายหมดแหละเพียงแต่ว่ารถลูกค้ามันจะมีแมนเทนแนนซ์ตลอดไงบางทีเราก็ลงขายบ้างแบบขายบ้างไม่ขายบ้างเพราะว่าเราต้องเผื่อลูกค้าเราใช่ครับเผื่อเดี๋ยวลูกค้าในอู่ต้องการเราก็ค่อยขายเขาดีกว่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ไฟหน้าเราเลือกเก็บเป็นมือสองเอาใช่หลักๆตรงนี้เป็นอีโวอะไรอ่ะพี่โบ๊ทเป็น789เป็น9ซะเยอะครับตรงเนี้ยนี่เป็น9หมดเลยนี่หว่า9หมดเลยแถวเนี้ยทำไมถึงเลือกเก็บ9อ่ะพี่โบ๊ทคือ9เนี่ยมันจะเป็นโคมมันจะเป็นเป็นลมดำเลยครับโครเมียมลมดำซึ่งถ้าเป็น7อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโครเมียมเฉยๆซึ่งแบบเขาจะฮิตกันนะ9ผมว่าแล้วนี่มีพรมด้วยใช่นี่ G-Force ใช่ครับอันนี้ก็เลิกผลิตละมีแค่นี้ก็คือหมดเลยแต่พวกคันไซมีนะเห็นล่าสุด คือพี่โบ๊ททำอะไรกับคันไซอย่างเงี้ยครับเห็นเขามาใช่ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่เขาประมาณนั้นแหละเขามาที่นี่ใช่ครับแล้วก็เลยเป็นตัวแทนแล้วตอนนี้ใช่คือเป็นตัวแทนเข้ามาตั้งนานแล้วแหละแต่พอดีวันนั้นแกมีประชุมที่เมืองไทยไงประชุมไอ้ HCS Performance Dealer แกก็เลยแวะมาใช่แล้วผมคันไซอันนี้คือสำหรับอีโวอะไรครับเนี่ยก็มีตั้งแต่1 ถึง 10เลยครับครบเลยใช่วันนี้แกยังทำครบอยู่เลยเหรอใช่ครับคือถ้าเกิดว่าใครมีอีโว1แล้วหาพรมเดิมไม่ได้ก็มาเอาพวกนี้แทนใช่ครับแถมได้เป็นของแต่งด้วยเท่อะนี่คือคลังสมบัติอีโวเนี่ยอย่างพวกเนี้ยซุ้มล้อก็มีไม่เยอะละทำไมซุ้มล้อถึงเยอะขนาดนี้พี่โบ๊ทจริงๆถ้าเป็น56มันไม่มีผลิตแล้วนะอันนี้ผมก็ยังพอมีแต่ก็ไม่เยอะอันนี้คือของเบิร์หมดเลยใช่ครับอันนี้ของยู10อันนี้ของ56อะไรประมาณนี้เพราะด้วยที่ส่วนใหญ่รถลูกค้าก็จะเป็นแนวแบบรีสโตร์ก็เลยต้องมีพวกนี้ไว้ให้เขาใช่ครับถ้าเกิดทั้งหมดนี้ก็หมดเลยก็หมดแล้ว นี่คือไปตามล่าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วใช่ครับแต่นี่ก็มีพวกชุดคิดมีพวกอะไรเก็บๆไว้นี่มีไฟท้าย3เลยป่ะใช่ที่เมื่อกี้บอกว่าบางทีเขาชอบให้มันเป็นสีขาวใช่ไหมก็มีมุมขาวใช่แต่ประมาณนี้ผมไม่ชอบเดิมแล้วอย่างมุมขาวมันเป็นของแต่งหรือว่าของเดิมเป็นของแต่งครับแต่เป็นของแต่งอยู่นั้นยี่ห้ออะไรไม่รู้สมัยก่อนเป็นซิกมาสปีดนะสมัยนั้นอันนี้คือแล้วแต่คนชอบทำหรือเปล่าแต่ก็มีเก็บไว้แต่พี่โบ๊ทไม่ชอบก็เลยชอบเดิมใช่ครับผมว่าพาร์ทพวกเนี้ยถ้าเป็นยิ่งรถเก่าๆนะเดิมมันจะดูคลาสสิกกว่าเนี่ยพวกชุดคิดพวกนี้ใช่พวกนี้ครับชุดเฮดเคก็ไม่มีผลิตแล้วนะใช่ผมก็เก็บไว้อะไรประมาณนี้นี่เขาอย่างนี้เฮดเคนี่แบ่งปีอีกไหมมีลูกค้าเล่นแบบต้องเป็นปีเก่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมมีเนี่ยมีเพราะเพื่อนผมนะแบบเพื่อนสนิทเนี่ยล่าสุดเมื่อเช้าเลยเฮ้ยเพื่อนมีน็อตแท้ HK ตรงรุ่นไหมเนี่ยแค่แบบอยากจะมาขันพวกตามอย่างเงี้ยแล้วมันจะดูยังไงอ่ะก็บอกว่ามันจะได้ไม่เขินเวลาไปมีใครมาถ่ายรถมันอะไรจริงๆไม่แล้วคนอื่นเขาดูรู้อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อเช้านี้เลยเหรอก็จะมีคนเล่นที่จะเป็นตรงยุคในต้องเป็นของซิ่งที่ตรงยุคนั้นด้วยผมคิดว่าแบบพวกอีโวลิซึมก็เท่ากับว่าของที่เขาเรียกว่าเป็นของเก่าเก็บเนี่ยก็มีได้ขายอยู่เรื่อยๆใช่ครับก็เลยยังเก็บเอาไว้เนี่ยไฟหน้าอะไรก็คือมีทั้งเบิกทั้งมือสองใช่ครับเนี่ยวันแผงเนี่ยที่ผมบอกนี่คือแผงกับความร้อนที่บอกที่อยู่ตรงใต้ฝากระโปรงใช่เชื่อไหมว่าอันเนี้ยตอนนี้ยังพอมีขายนะแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าสั่งไวแล้วมันถึงจะสั่งจากโรงงานเลยไม่มีแล้วหมดจริงแต่ว่ามันจะมีราคารีเซลอยู่ในพวกอัคชั่นอะไรยังมีขายอยู่ก็คือมันเป็นหลุดไปพวกนั้นแล้วแหละใช่แต่ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยก็บายถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครที่เล่น Evo ปีเก่าซื้ออะไรเก็บได้ควรซื้อแล้วใช่จริงครับเพราะถ้าไม่มีคือจบเลยใช่ตอนนั้นผมวิ่งโคตรไมผมก็เลยถอดใช่ไหมเอาเป็นแบกซีใส่นี่ผมว่าน่าจะมีแค่ 2-3 ตัวในไทยนั่นแหละ Evo 10 Final ใช่ครับแต่อันนี้คือเราเก็บไว้ก่อนใช่วันนั้นไปวิ่งโคตรไมไงเอาแบกซีใส่ถอดนี้ออกห้องนี้ก็จะเป็นแยกอีกต่างหากก็พวกไมค์เรลิอาร์อะไรก็เก็บไว้นี่ใช่ก็พอมีบ้างพี่ตอนนี้ได้ข่าวว่าราคาดูเดือดมากเลยใช่ไหมเนี่ยอย่างไอ้พวกนี้เห็นปะที่บอกไม่มีแล้วผมก็พอมีเก็บไว้อยู่นะไอ้พวก OMP กี่แชมป์ไม่มีแชมป์บ้าง2 แชมป์ 3 แชมป์อะไรเนี่ยมีอยู่ก็พอมีอยู่นิดหน่อยแร่สุดตอนนี้ในนี้ที่มีเก็บไว้ตอนนี้ผมว่า3อันเนี้ยอันนี้คืออันนี้ของทอมมี่ครับนี่ทอมมี่เหรอใช่มันมีตรงไหนเขียนบ้างไหมมันจะเป็นสีส้มไหมครับแค่นั้นนะใช่นี่คือแร่ใช่ครับอย่างอันนู้นเห็นไหมทุกทีถ้าเป็นโทษนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทุกทีแรลลี่อาร์ตจะเป็น300อันนี้เป็น280เป็น280แล้วหายากกว่า280เนี่ยมันจะเป็นของสำนักแต่งนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของไมค์แต่มันก็ไม่ได้มีเขียนเป็นแรลลี่อาร์ตมันแค่เป็นไมค์ขาวถูกต้องแล้วมีอะไรบ่งบอกว่าเป็นสำนักไหมไม่มีเลยไม่มีเราต้องดูหนังสือไฮเปอร์เลฟเล่มเก่าๆแล้วเราจะรู้เลย
ว่าสำนักไหนผลิตออกมา อ๋อ ใช่ครับ ลึกเข้าไปอีก ใช่ลึกเข้าไปอีก หรือไม่นะ อันเนี้ยก็เป็นของซาม่ามิซูบิชิเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้เลยเพราะวันนั้นนะผมดูหนังสืออยู่ผมเฮ้ยแบบนี้เลยนี่หว่า 280 ใช่ อันนั้นเป็นของ Rally Art เขา อันนี้ อ๋ออันนี้มันถึ อัน ง นี้เป็นออโต้ 300อันนี้ก็เรียกว่าแรแล้ว ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูติ๊กเกอร์ว่ะติ๊กเกอร์ที่แบบเลิกผลิตแล้วอ่ะเชื่อไหมผมเก็บไว้อ่ะผมมีทุกรุ่นเลยนะ นี่คือคลังสมบัติ แต่ผมไม่ได้มาขายอันเนี้ยแล้วผมมีรุ่นหนึ่งหลายอันด้วย ไอ้พวกสติกเกอร์ที่ติดตามบอดี้เหรอ ใช่ครับเนี่ย อ๋อ เขาบอกไม่มีแล้วไม่มีเนี่ย นี่คือ เนี่ย แต่ผมชอบเก็บ คือซื้อไปเจอที่ไหนก็ซื้อ ใช่ครับเหมือนชอบเบิกเก็บไว้จากที่นู่นไง นี่ใหม่ๆเลยนี่เขียนอะไร เนี่ย มันไม่ใช่สติกเกอร์เดียวนี่พวกไอ้นี้ด้วยนี่ เนี่ยนะครับ พวกโลโก้อ๋อนี่ของเบมโบ ใช่ ไอ้พวกนี้มันแปะอะไรอ่ะ ข้างหลัง evo อ๋อ 5ใช่ครับอย่างเงี้ย evo 3ที่ดูดิเนี่ยของใหม่นะ ว่ะ มีหายากกว่านั้นอีกนะเชื่อป่ะ เหรอ เนี่ยอยู่ในนี้เดี๋ยวผมให้ดู โอ้โหแล้วนี่คือเฉพาะลูกค้าเหรอที่จะขายหรือว่าเก็บไว้รถตัวเองด้วย ใช่ก็มีรถตัวเองด้วยแล้วก็แบบรถพวกเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยหายากแน่นอนเนี่ยเห็นป่ะ evolution 1 แล้วไม่ต้องอะไรดูสีนี่ดิ ไม่เคย เขา ใช้ เรียกนะสีกระดาษอ่ะ อือหือ โคตรโอสคูลอ่ะ เนี่ยเนี่ยครับ อันนี้พวกเพจที่แปะสติ๊กเกอร์ ใต้ฝา ตาม กระโปรง ใต้ฝากระโปรง 1 2 3 โอ้โห อันเนี้ยผม จริงๆไอ้พวกเนี้ยผมว่าน่าจะหายากกว่าสิ่งอื่นใดเลยนะไอ้พวกลาเบลพวกเนี้ยเพราะว่ายังไงการที่เราได้หัวตัดมามันไม่มีทางที่จะใหม่อยู่แล้วอ่ะ เนี่ยสองอันเนี้ยไม่มีผลิตแล้วเห็นไหม โอ้ จริงๆผมมีนะ แต่ที่เขาลงหาบางทีเราไม่ได้ลงขายเราก็เก็บไว้เราชอบเก็บเนี่ยอันเนี้ยของใหม่ดูดิใหม่แบบ GSR เนี่ยโลโก้แม่งเก่าขนาดเนี้ยเห็นปะ โอ้โหก็ดูสีดิ ดูสีเทปดิ สีเทปมันเป็นเหลืองแล้วอ่ะมันไม่ขาว ใช่เก็บไว้ โหนี่อีโวลิซึมของจริงอ่ะ มีทุกรุ่น คือไอ้พวกเนี้ยถ้าเวลาเรารีสโตร์รถอ่ะมันขาดไปมันก็เหมือนมันไม่ครบอ่ะเนาะ ใช่ครับ ใช่ไหม ประมาณนั้นเลย แล้วมันหาอีกไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วใช่ อ๋อนี่รูปเหรอ ใช่ อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหม ใช่ตอนนั้นไปทำตอนไอจอดงาน King JDM ไงครั้งแรกเลยที่รถคันนี้ออกงานนะหลายปีที่แล้วน่าจะโหเกิน 5-6 ปีแล้วฮะ ก็แบบให้เป็นประวัติโห ใช่ นี่ ครับ อันนี้ก็มีของแต่งบ้างเนาะ ใช่ครับ นี่โอ้เก็บไว้หมดเลยนะเนี่ย อันนี้พวกช่องแอร์ป่ะครับ ใช่ครับ 5-6 ผมว่าไอ้พวกเนี้ยมันยังพอหาได้เนอะแต่ผมว่าไอ้พวกลาเบลนี่น่าจะยากสุดปะ ใช่ สติ๊กเกอร์กับลาเบลเนี่ยผมว่าน่าจะเดือดสุดแล้ว เนี่ยเมื่อก่อนนะไอตรงเนี้ยผมไม่ได้ให้ความสำคัญนะ มีอยู่วันหนึ่งของ1-2-3เชื่อมาเลิกผลิตคิดดูที่มันเลิกผลิตไปได้ไงผมยังงงอ่ะเนี่ยผมก็เบิกเก็บไว้แต่เหลือน้อยมากเนี่ยพี่ว่าเก่าอะล่ะ ก็ดูสติ๊กเกอร์ดิ ใช่ไม่มีแล้วเหมือนกันวันนี้เราก็เลยเราคิดว่าถ้าตรงไหนเราสามารถเบิกเก็บได้เราก็เบิกเก็บไว้ก่อนดีกว่า ก็จริงนะ ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดมันหมดแล้วมันหมดเลย ใช่ครับประมาณนั้น ก็นี่เท่ากับว่าน่าจะพยายามให้เบิกให้หมดเกาะญี่ปุ่นเท่าที่ ทำได้ใช่ปะ ใช่พวกกิฟต์เกิฟอะไรถ้าเบิกได้ก็เบิก อย่างที่บอกอะไรอะอีโว1เหรอ อันนี้เหรอ อืม อันเนี้ยโคตรหายากเลย อันเนี้ยแม่งเป็น1 RS หนึ่งแล้วเป็น1 RS ด้วย ใช่ครับ คือที่บอกหายากเนี่ย เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะมีอยู่3ตัวมีตัวหนึ่งอ่ะเป็นของใหม่เลยไม่รู้ตัวไหนอ่ะเป็นของใหม่แบบไม่เคยใช้แล้วก็หาไม่ได้ละ นี่มาทั้งเซตเลยใช่ไหม ใช่ครับ โอ้โห จะเป็นตัวนี้มั้ง แต่คิดดูดิอีโวสมัยก่อนอะดูเบาะเนอะ สมัยก่อนสมัยนี้มันคนไรนี่เลยนะ อันนี้คือผมคิดว่าเหมือนเป็นตัวโลเนาะแล้วก็ทำมาเพื่อให้ถอดทิ้ง แล้วในสมัยนั้นผมถามนี่ใครจะไปเก็บบอกเนี้ย ก็จริง แม่งก็ถอดทิ้งหมดถูกป่ะใส่เป็นเบเกอร์ซีดอะไร พออยู่ดีๆยุคนึงมันกลับมาว่าเฮ้ยคุณต้องหาของพวกเนี้ยใส่กับรถมันถึงจะเป็นออริจินอล อ๋อก็เลยเก็บเอาไว้ ใช่ผมก็เลยเก็บไว้ รอเนื้อคู่ จริงๆผมมีวันหนึ่งRSแท้นะใช่จอดอยู่ที่อู่ อ๋อ ผม มี ก็ ที่ กะว่าวันหนึ่งอ่ะที่ผมมีเวลานะต้องใช้คำนี้ แบบว่าทำให้มันสวยอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะเอาพวกนี้ไปใส่แล้วรอไปก่อน ก็คือพูดง่ายๆไล่เก็บของให้มันครบก่อน ใช่ครับ มันง่ายกว่าในการ ใช่ ที่เราจะบิวรถคันหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับ อันเนี้ยแผง evo ใช่ครับ 2แต่ว่าเราอยากให้มันคงที่มีรอยที่เขาเคยนี่ไว้ ถูกต้อง อันนี้เราเลยเก็บเอาไว้ ใช่เก็บไว้ จริงๆก็มีทุกอย่างแหละ คือไม่ค่อยกลัวเพราะว่าเก็บไว้เยอะ ใช่ครับ นี่น่าจะสะสมตั้งแต่ที่บอกว่าทำอะไรที่มาเลเซีย ใช่ ครับ ใช่ผมก็เก็บไปเรื่อย สมัยก่อนนี่ผมว่าบางอันนี่แทบจะแบบไม่มีราคาเลยเนาะ ๆไม่มีเนี่ยเหมือนเนี่ยไอ้เนี่ยมันก็มีสตอรี่นะที่เก็บไว้อะ นี่อะไรเนี่ยคอ
ไอ้บอร์ดตัว คอ เนี้ย ซาโร่ มันติดอิมเพรสซ่าผมมาเว้ย เป็นอิมตัว IR ซึ่งผมว่าอยากลองเล่นอิมผมก็เลยซื้ออิมมาคันหนึ่งนั่นเป็นคันที่ผมแบบเสียเงินแบบเยอะที่สุดอ่ะแล้วก็ขายไปแบบแม่งขายไปกระจอกที่สุดเลย ใช้เงินไปเยอะมาก แต่เหมือนมันไม่ดูไม่แมทกับเรา ก็เลยเก็บไอ้นี่ไว้เป็นที่ระลึกเนี่ย เป็นอนุสรณ์ใช่ อนุสรณ์โคสปีดเขาเรียกสำนักคู่บุญกับ Evo 10อะไรพวกนี้ป่ะ ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีผลิตแล้ว อันนี้มันคือชิ้นส่วนอะไรอ่ะพี่โบ๊ท อันนี้จะเป็นทริมหน้าคอนโซลครับ Evo Evo 10นี่แหละทริมหน้าคอนโซลของ Evo 10นะฮะใช่ ภายในอะไรก็มีเก็บไว้กระจุกกระจิกดีเยอะพอสมควร 1 2 3เนี่ยเห็นปะใครบอกไม่มีผมพอมีอยู่นะ โอ้นี่อะไรอ่ะพวกปุ๊กต่างๆนี่ ใช่ครับ อันนี้เป็นแบบเวลาเราใส่เบาะหลังไงครับมันชอบหักใช่ไหมผมก็เลยซื้อเก็บไว้ที่เยอะแม่งเลยเดี๋ยวเพื่อมันกลัวมันจะหักอีก 1 2 3ก็ยังพอหาได้ แต่อันนี้คือเก่าเก็บใช่ไหมแต่จะมีใหม่ๆอีกใช่ไหม ใช่ครับอันนี้พวกเก่าเก็บคือตอนนั้นพอเราเริ่มแบบเอา1 2 3กลับมาเยอะๆอะเราก็กลัวแบบว่ามันไม่มีอะไร ก็เลยซื้อเก็บซะเลย เก็บใช่ครับมาซื้อเก็บ มันดูยังไงเดี๋ยวมันดูยากไหม1 2 3แบบผมเอาจริงนะ1 2 3ดูโคตรยากเลย มันเป็นอย่างนี้ถ้าตัวเนี้ยครับ ถ้ามีท่อเนี้ย ท่อไหน อันนี้ครับเนี่ยท่อเนี้ยอันนี้มันไม่ครบเลยเขาถอดไว้ อั อันนี้เขาเรียกวันเววาวอันนี้3แน่นอนครับอันนี้3แน่นอนอันนี้จริงๆคือเครื่อง Evo 1แต่ถ้าเขาจะดูว่า1กับ2แตกต่างกันตรงไหนถ้าแบบคนเล่นลึกๆนะน็อตตัวเนี้ยว่าจะมองยากใช่เนี่ยน็อตตัวนี้ครับเนี่ยเห็นตัวนี้ไหมครับเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเป็น1เนี่ยมันจะเป็นตัวผู้มาแล้วเป็นตัวเมียขันถ้าเป็น Evo 2นะไม่จะเป็นตัวผู้ขันเข้าไปเลยแค่นี้ใช่มันก็จะมีทริคของมันตายเราก็ดูแต่ฝานอกดูไม่ค่อยจะออกใช่ถ้า1 2 3ฝาเหมือนกันเลย Street lights dancing on the hood's glow Engine humming like it knows my name Every late night drive never feels the same Empty roads but my mind runs deep Windows down let the night air breathe Radio playing that old chill song In this moment right where I belong We ride through the night ก็เป็นโซนบ้านอันนี้ก็จะมีที่จอดรถแยกมา ใช่ครับอันนี้ทำไมอยู่ดีมาพวก BRC กับ86ครับอันนี้ก็คือตอนแรกอยากจะมาขายพวกของแต่งแล้วพอดีลูกชายผมอะเหมือนแบบจะเริ่มฝึกขับรถพอดีผมก็เลยซื้อไอ้คันนี้มาเป็นเกียร์โต้ใช่ครับก็เป็นรถใช้งานเขาใช่ครับคันนี้ก็ตอนที่เราเจอกันที่ไปออกงานใช่ครับแล้วทำไมถึงมา BRC อ่ะถึงนอกใจ Evo บ้างหรือแบบอยากที่จะแต่งสวยๆแล้วขับใช้งานได้ด้วยผมคิดว่าตอนนี้คือเหมือนของพวก Evo อ่ะมันเริ่มน้อยแล้วครับแล้วแบบของใหม่เราไม่รู้จะขายอะไรครับแต่รถพวกนี้คือของแต่งมันยังเยอะอยู่ประมาณนั้นก็คือหลักๆก็เล่นด้วยเพื่อทำธุรกิจด้วยใช่ประมาณนั้นครับแต่ดูแล้วน่าขับบ่อยนะจริงๆผมก็ยังอยากได้อยู่เหมือนกันนะพวก86พวกเนี้ยคือถ้าสมมติว่า daily use ผมว่าใช้ได้เลยนะแต่ก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าไปไหนกับแฟน2คนอ่ะเพราะถ้ามีเพื่อนด้วยไม่ได้ล็อกซีทมันตัดไปเลยใช่ตัดไปเลยแล้วขนของพอไหมก็ไม่พออยู่แล้วแล้วเรื่องความแรงอ่ะโอ้โหไปทางคันอื่นยิ่งขับ Evo มาแล้วนี่คือจบเลยใช่ใช่ครับอันนี้ที่เขาบอกขับสนุกมันอาจจะสนุกจริงแหละแต่ถามว่าด้วยกำลังอะไรมันก็ตามเรื่องมันอ่ะนี่ก็โซนบ้านแต่คือบ้านจริงๆก็ทำเป็นฟิลเหมือนกึ่งโรงรถอยู่แล้วเนาะใช่ครับนี่ก็มี Evo อันนี้แวน อันนี้เพิ่งเอามาเลยซื้อต่อเพื่อนมาตอนนี้แฟนผมใช้อยู่ตอนนี้เข้าศูนย์ก็เลยเอาคันนี้ให้เขาใช้ไปก่อนเป็นรถบ้านเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหน้ามันเป็น New Lancer New Lancer คือตอนแรกอันนี้เป็นโรงรถที่แรกแล้วรถจอดไม่พอก็เลยขยายไปฝั่งนู้นใช่ครับคือตอนแรกเลยเหมือนตอนซื้อบ้านเราซื้อหลังนี้ก่อนครับแล้วก็แบบสงสารรถอ่ะไม่อยากให้รถตากแดดเราก็เลยซื้อลิฟต์มาใส่แล้วก็เอารถมาจอดในนี้ประมาณนั้นสุดท้ายก็ไม่พออยู่ดีใช่ก็เลยย้ายไปฝั่งนู้นอันนี้ก็คือคันที่บอกคือ Evo 1ใช่อันนี้ Evo 1ครับแต่คันนี้เลี่ยมนะนี่ใช่ คือคันนี้รีสโตร์แล้วใช่ครับแต่พอถ้ามาดูจริงๆแล้วจะค่อนข้างต่างเนอะเหมือน1จะไม่มีลิ้นป่ะครับใช่ครับไม่มีลิ้นเป็นชนหน้าเหมือนกันแล้วสิ่งที่มันต่างกับ2ก็คือหางหลังอีกใช่ไหมครับใช่ครับแล้วตัวเครื่องอันนี้ก็คือเครื่องตรงเลย1เลยใช่1เลยครับก็ที่บอกก็คือไอ้พวกน็อตอะไรพวกนี้ใช่ไหมใช่เนี่ยน็อตไอ้น็อตจันจ่ายบ้างอะไรบ้างจะเป็นน็อตยื่นออกมาแล้วก็เป็นตัวเมียขันประมาณนั้นไอ้ท่อไอดีดูไม่ได้เลยท่อไอดีดูยากไหมท่อไอดีก็ดูยากแต่ว่าก็คือเวลามองอ่ะถ้าเป็น Evo 3ก็เหมือนที่ผมบอกมันจะมีวันเววาวเกาะตรงเมื่อกี้แหละที่มีน็อตแค่นั้นเองใช่แค่นั้นนี่ของ ARC ตรงรุ่น Evo 1ใช่ครับนี่ก็ไม่น่าจะหายาก
เพราะ ARC ก็คือ ใช่ ดูเดือดอยู่แล้ว นี่ ไอเนี้ยพวกนี้มันก็คือเป็นแค่เป็นฝาปิด ใช่ครับ เทส ใช่ครับ ของ ARC ใช่ครับ โอ้แต่สภาพดีมากเลยเนี่ยสภาพนึกว่าแบบเบิกมา นะฮะ หรือพี่โบ๊ทได้สภาพดีมาอยู่แล้ว อันนี้ก็ได้มาสภาพดีแล้วเราก็มาเก็บเอามาล้างมาอะไรนี่ก็ ARC เนี่ย ก็จะมีของ ARC อยู่คันนี้ก็จะเน้นเรียบร้อยเดิม ใช่ ๆดูเหมือนไม่ค่อยได้ขับเลยว่ะ ใช่ มันดูใหม่มากเลยอะ ก็ขับบ้าง คือจริงๆรถพวกเนี้ยคือเราจอดเฉยๆไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าภายใน1 อาทิตย์เนี่ยเราจะสตาร์ทแล้วก็เลื่อนมันบ้างอะไรประมาณนี้ ต้องเอาไปนวดหน่อย ใช่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเอา ใช่ อย่างน้อยก็วนแถวนี้ ใช่ครับ อ๋อมันมีโป่งไหมถ้า Evo มีครับคือ1 2 3เนี่ยดูตรงนี้เลยเห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือจะมีโป่งขึ้นมานิดนึง ใช่แล้วจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้แค่โป่งนะ อืม มันจะเดินหน้าด้วย อืม คือถ้าเป็นสมมุติเป็น e car ใช่ไหมครับ อืม ซูมล้อปุ๊บเราจะมาลงที่ประมาณช่วงนี้ ครับ ถ้าเป็น evo มันจะเกินมาตรงนี้ อ่ามั มันทำให้เวลาเราเปลี่ยนแก้มแล้วเนี่ย อืม เราก็ต้องเปลี่ยนพวกช่วงล่างด้วยมันจะเดินหน้าตามมา อืม ประมาณนั้น อย่างนี้นี่เอง ครับ โอ้โหเบาะดูไม่ออกเลย นี่แหละ evo 1แบบนี้เลย เบาะนี่คือแบบว่า แต่ตอนนี้ไม่ถูกกันนะพวกบ่อนตันอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือตรงเป๊ะเลยตรงรุ่น Evo 1 ใช่ครับตรงเป๊ะเลย แต่สภาพยังดีอยู่เลยนะครับเนี่ย ครับ กว่าเราจะหาสภาพอย่างนี้ได้นี่เรียกว่าลำบากไหมพี่โบ๊ท ไอ้คันนี้ก็คือมันเป็นของคันเดียวกันทั้งคันเลย อืม ใช่ ครบเซตเลย ใช่ครบเซตมันก็สภาพมาอย่างนี้อยู่แล้ว คือสภาพดีอ่ะนี่ ครับ ดูพวงมาลัยก็คือคีย์ไปตรงอยู่แต่มีเปลี่ยนพวกคันหัวเกียร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ฮะ เนี่ยไอ้ลำบากคือไอ้พวกนี้ สีมันเหมือนกันไหมพวก Evo 1 2 3อะครับพวก เหมือน สี ครับ คอนโซล จะเป็นสีดำ อ๋อแต่พวงมาลัยไม่เหมือนใช่ไหม ไม่เหมือนครับถ้าเป็นพวงมาลัย1 2จะเป็นแบบนี้แหละ อืม ใช่ครับ ไมค์ก็คล้ายๆกันเนาะ ครับ นี่พี่โบ๊ทเก็บแบบโคตรเนี้ยบ ถ้าเป็น evo 1เห็นปะกุญแจไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่กดด้วยเหรอ ใช่ ยุคนั้นมีแล้วเหรอ แต่เชื่อป่ะ2 3ไม่เป็นอย่างนี้นะ อ้าวเหรอ ใช่2 3ดันเป็นกุญแจเป็นสแตนเลสแล้วก็เป็นรีโมทแยกเฉยเลย อ๋อ ใช่แต่1จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะดูว่า1ครบหรือเปล่าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ อ๋อคือเป็นปุ่มรับสัญญาณ ใช่คือแบบ อารมณ์แบบโบราณมากอ่ะ อ่า ใช่แต่ถ้าเป็น2 3ไม่มีนะใช่จะมีแค่เฉพาะ1ถ้าครบก็ประมาณนี้เลย คือเราก็ต้องหาให้ครบยันพวกนี้ด้วย ใช่ใช่ครับ นี่ถ้าไม่ได้หัวตัดก็ทำยากอะเนี่ยถ้าอย่าง ใช่ งี้ ครับ หางหลังฮะแตกต่างกันชัดเจนเลยอะมันก็จะดูแบบเรียบๆ ใช่ครับ ไม่มีตูดเป็ดขึ้นมา ใช่ ก็พูดง่ายๆถ้าเป็น Evo 1 เนี่ย จะมีความคล้าย e-car มากที่สุดเลยนะ ใช่ไหม ใช่ ถ้าให้พูดอะ ง่ายๆเลย อ้าวแต่ทำไมมันไม่มีชิ้นเนี่ย Evo 1 จริงๆแล้วเนี่ย evo 1ชิ้นเนี้ยจะเป็นสีแดงแต่ไม่เป็นฟอกแลมนะ แต่ผมคิดว่าผมใส่นี้ดีกว่าในนั้นมันมีฟอกแลมแล้วมันจะได้ดูต่างไปเลย ให้เหมือนตัว RS ครับตัวหนึ่งไม่มีฟอกแลมถ้าตรงนี้เป็น2 3จะเป็นฟอกแลมประมาณนั้น ก็คือให้มันต่างชัดเจนไป ใช่ เลย ให้มันดูต่างไปเลยใช่ครับอือฮึ อ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อนี่ก็อย่างที่บอก เห็นไหม ฝาไฟท้าย เนี่ยชัดเลย ชัดเลย อืม เหมือนกันเลย ตรงนี้ เป็นสแตนเล่เหมือนกัน เขียนสแตนเล่เหมือนกัน อืม โอ้โห คือที่นี่มีให้ดูครบเลย โอเคก็เดี๋ยวฝั่งลงรถพาทัวร์หมดแล้ว เดี๋ยวให้พี่โบ๊ทพาทัวร์ที่อู่ได้ไหมครับ ได้ครับ อยู่ไกลไหมจากตรงนี้ ไม่ไกลครับประมาณ15นาที อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวไปทัวร์ที่อู่กันต่อ เดี๋ยววันนี้ขอนั่งอีโวด้วยได้ไหม ได้ โอเค เดี๋ยวจะเอาคันไหนไปดี เดี๋ยวเกียวโต้ดีกว่า สบายๆนะ อ่ะ โอเคครับ โอเคครับ Laugh with my friends, that's how we cope. Cruising slow till the sky turns blue. Simple nights, but the vibes feel new. When it's all done and the night feels right, we head back home before sunrise light.